ตั้งจิตตั้งใจร่วมจิตร่วมใจน้อมจิตน้อมใจใจในใจใจในใจใจอย่างนี้จากใจนกนี้จากป่านกนั้นมีโอกาสตายคือยิ่งตายป่านี้ออกจากว่างคือเขาจับตายใจนี้ออกจากใจใจตายจิตสติสัพพัญญะตั้งให้มันมั่นคงเราได้แหละมาโดนแล้วร่วมจิตร่วมใจร่วมกันได้แล้วสิ่งนี้คือขึ้นมากนั่นภาษาจิตที่คิดอดีตคิดอนาคตคิดจดคิดจำสัญญาอารมณ์สัญญาความจำรับรู้นั่นรับรู้นี่นั่นคือธรรมชาติของการรับรู้ธาตุรู้สติจีโร่รวมจิตรวมใจลงให้ได้ยึดเอานิจังทุกขังหน้าตาเข้าประจำอยู่กับจิตกับใจโดยเป็นภาษากิริยาของความรู้ในจิตอย่างลงในกายมั่งกายอย่างลงในกายอย่างลงในกายคำว่ากายเป็นชื่อสมมติเอาเนื้อสมมติเอาหนังสมมติเนื้อหนังร่างกายว่าเป็นเราสมมติเอาอาการ32คูณหรือป้ายผมจนป้ายเท้าขนผมเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกคำว่ากายเขาพูดกันจะเป็นกายเขากายเรากายสัตว์บุคคลจากคำว่ากายตัวผมตัวฉันตัวคุณแขนขาของฉัน ตาของฉันหน้าของฉันเนื้อของฉันหนังของฉันตัวผมตัวคุณตัวฉันก็ว่ากันไปเป็นภาษาที่พูดกันให้เข้าใจในการทั้งนั้นแต่ชิ้นเนื้อชิ้นหนังมันรู้จักว่ามันเป็นหนังไหมกายมันรู้จักว่ามันเป็นกายไหมฟันมันรู้จักว่าเป็นฟันไหมทุกส่วนในร่างกายเราในสกุลกายนี่เขารู้ว่าเขาเป็นอะไรไหมจำจิตรู้ธรรมชาติของเขาเป็นอะไรเขาแก่เป็นเขาเจ็บเป็นเขาตายเป็นทุกข์เพราะแก่มันเหนื่อยมันเมื่อยในความแก่มันเจ็บตามเส้นเจ็บตามเอ็นมันตึงแขนตึงขาเจ็บตามตามปากตามฟันตามท้องมันเจ็บเป็นมันเจ็บไปบรรเทาได้ก็หายไปนิดหน่อยวันหลังมามันก็เจ็บไปอีกเจ็บไปจากเจ็บไปได้มาได้มันเกินไปอีกก็เป็นหนักเข้ามันเจ็บไปได้ไปมาไม่ได้มันเจ็บนั่งจากเจ็บนั่งมันเจ็บนอนหายใจป่าแบบนี้ตายเราเห็นกายมันแสดงอาการเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะแตกไหมเราเห็นอาการเจ็บปวดตรงนั้นตรงนี้ตรงทุกตารางนิ้วของกายไหมเราเห็นอาการการหิวกระหายของมันไหมเราเห็นอาการเหนื่อยอาการเมื่อยของมันไหมเราเห็นอาการเจ็บปวดในขณะหนึ่งขณะใดไหมเราเห็นอาการล้าอาการเหนื่อยอาการเมื่อยอาการวิงเวียนไหมหรือมันปกติดีอยู่ตลอดนี่อันนี้จังความเสื่อมไปมันไม่ได้สนใจจิตนี่เลย
วัฏจักรของมันแก่อย่างไรมันแก่อย่างนั้นมันแก่ไปทุกวินาทีวัฏจักรของมันแก่แล้วมันเจ็บอย่างไรมันก็เจ็บอย่างนั้นเจ็บอยู่ทุกวินาทีมันเอาเยียวยาได้ดับกระหายได้ดับหิวได้นิดหน่อยมันก็เอาอีกมันจะเสื่อมทรุดลงไปมันจะเสื่อมทรุดลงไปมันเคยสนใจจิตอันนี้ไหมดูมันชัดๆสมมติว่าเป็นร่างกายเราสมมติว่าเป็นร่างกายเราเขาพูดกันว่าร่างกายเราร่างกายเราเขาพูดว่าตัวเราผมฉันคุณเธอสัตว์ตัวนั้นสัตว์ตัวนี้เอาคำพูดอันนี้มาพูดคำพูดอันนี้มาพูดแต่ชิ้นเนื้อชิ้นหนังเข้าใจว่ามันเป็นเราตรงไหนมันเป็นของใครตรงไหนหลักอันนี้จังหลักทุกขังหลักนั้นหลักตีแผลมันชัดอยู่กับจิตต้องรู้จักสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะคว้าเอาการอาศัยครองกันอยู่ตั้งแต่มันเกิดตั้งแต่การปฏิสนธิจิตเข้ากับธาตุอันนี้มันมีความรู้สึกรู้สาอย่างไรกระบวนการมันเป็นไปอย่างไรมันมีการคิดการนึกในหลักอันนี้การทุกระดับคอยสังเกตการอันนี้คอยสังเกตการอันนี้คอยสังเกตกายอันนี้คอยสังเกตความรู้สึกอันนี้คอยสังเกตการเปลี่ยนแปลงในกายอันนี้ศึกษาการพิจารณาตามวัฏจักรตามเป็นจริงที่เขาสมควรจะเป็นอันนี้เอาใจไปไว้ตรงไหนถ้าเราไม่ชังเนี่ยสติปัญญาของเราอยู่ในกายอยู่ในจิตในกายในจิตในกายอันนี้โลกมันกระลาไปโลกมันลาไปที่เรียกว่าการดำรงชีวิตแต่ละวันที่เราปกติเหรอมันไม่ได้ปกติดอกมันเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนั้นจิตอยู่กับจิตอยู่กับจิตสังเกตจิตสังเกตกายมันรู้จักทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราสนใจอะไรเราใส่ใจอะไรเราให้ความใส่ใจอะไรเราจะให้เวลากับเรื่องนั้นเป็นพิเศษและเราจะให้ความรักความใคร่ความใส่จุกใส่ใจและเราจะชำนาญในเรื่องนั้นเป็นพิเศษและเราจะคิดเรื่องนั้นบ่อยๆจิตอันนี้มันไม่ได้ตีแผ่วในหลักในการทุกข์ของร่างกายไม่ได้พิจารณาอยู่ในหลักธรรมอันนี้หนีออกจากหลักธรรมอันนี้ใจของเราจึงหาความสงบร่มเย็นไม่ได้ใจของเราจึงเป็นจิตที่รู้เท่าทันไม่ได้ก็คิดอย่างนี้สังเกตอย่างนี้คือการศึกษาปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติใจให้รู้แล้วละมันรู้แล้วมันต้องละเพราะมันเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเรามันไม่มีอะไรเป็นเราของเกิดขึ้นมาตายเป็นธาตุสี่มีแต่ชื่อใส่ชื่อใส่ชื่อไม่พอใส่ชื่อหรือเรียกชื่อไม่พอก็ใส่ความหมายพอใส่ความหมายไม่พอยึดพอยึดไม่พออุทานพอมันจึงเตรียมบริการแสดงหาต้องการมันจึงเตรียมบริความทุกข์ที่เกิดขึ้นวิ่งแจ้งไปโกรธจริงมันสุขจริงมันเพลิดเพลินจริงและมันสบายจริงแต่มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปมันก็ต้องตายไปดูกายที่มันจะแตกดูที่ดูแก่ดูเจ็บที่มันจะแตกสลายดูสิดูเจ็บพังทลายลงสู่ธาตุดูสิสมมุติกันเข้าไปให้ความหมายกันเข้าไปดำริกันเข้าไปอย่างสติปัญญาลงสู่จิตนี่จิตมันติดอะไรมันพัวพันกับอะไร
ความคิดนั้นเป็นเขาความคิดนั้นเป็นเราเรื่องของเขาเรื่องของเราถ้าบุคคลนั้นเป็นที่รักถ้าบุคคลนั้นเป็นที่ชังอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์รักอารมณ์ชอบอารมณ์กำหนัดอารมณ์โกรธอารมณ์ยินดีอารมณ์ไม่ยินดีอิจฉาอารมณ์มันเป็นกรรมเป็นเวรอยู่กับจิตนี่พอจิตมันติดอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าจิตมันรู้แจ่มแจ้งว่าสิ่งต่างๆนั้นเป็นจริงธาตุวัตถุที่พร้อมจะแตกสลายและตายไปมันจะใส่ใจอีกไหมมันมีความรู้ใช่ว่าสิ่งต่างๆที่เป็นธรรมชาติของการเกิดดับของธาตุสิ่งต่างๆที่เป็นธรรมะเป็นธรรมของการเกิดดับของอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นธาตุเกิดเจ็บตายจะพูดอยู่มันจะพูดอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้จะไม่พูดอย่างนี้มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ธรรมะติตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขารอนิจจังความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงและดับสลายไปในทุกสรรพสิ่งแม้พระพุทธเจ้าพระองค์จะอุบัติขึ้นมาตรัสรู้และเทศนาสั่งสอนทำในเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็ตามหรือพระองค์จะไม่เกิดอุบัติขึ้นมาเลยก็ตามหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดแก่เจ็บตายก็มีอยู่ประจำโลกธรรมะทิตาธรรมะทิตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขารานิจจังธรรมะทิตาเป็นของมีประจำอยู่กับโลกความแก่ความเจ็บความตายประจำอยู่กับขันธ์จะกล่าวถึงก็เป็นอย่างนั้นจะไม่กล่าวถึงก็เป็นอย่างนั้นดูมันให้ชัดดูสิเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันใช่แหละที่ไหนใส่อกใส่ใจทำไมรับรู้กันไปศึกษาพิจารณากันไปใช่กันไปใช่กันไปไม่เป็นของใช่มันไม่ใช่ของจริงใช่ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นก็ใช่มันเกิดประโยชน์อำนวยประโยชน์ให้เกิดขึ้นมันไม่ใช่ไปหลงไหลมันยังสติปัญญาลงสู่กายเห็นชัดเอาคำว่ากายออกมาเหลืออะไรหรืออวัยวะหรือแขนหรือขาเอาคำว่าแขนว่าขาออกมาเหลืออะไรเหลือตัวเราเอาคำว่าตัวเราออกกายนี่เหลืออะไรเหลือแต่ธาตุเอาคำว่าธาตุออกมันเป็นสักแต่ธาตุเห็นว่าในจากที่มันจะเป็นธาตุไหมเห็นดินเห็นน้ำเห็นลมเห็นไฟไหมเห็นการเสื่อมสลายพังทลายแต่ละสิ่งในแต่ละสิ่งแต่ละอันไหมเห็นรูปเกิดรูปแก่รูปเจ็บรูปตายไหมเห็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเหล่านี้ตลอดกาลไหมมันรูปแก่ใจไหมว่ามันเป็นธาตุวัตถุถ้ารูปแก่ใจและใจไม่ใส่ใจหนาไม่ใส่ความหมายไม่ใส่ความสำคัญเข้าไว้มีแต่รับทราบมองอะไรเป็นอันเดียวกันทั้งนั้นเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเดียวกันเป็นเกิดเป็นแก่เป็นเจ็บเป็นตายเดียวกันจะเป็นเขาเป็นเราได้ยังไงมันเป็นธาตุนี่ขณะที่จิตมันยังไม่แจ่มแจ้งว่ามันเป็นธาตุขณะที่จิตมันยังไม่วางจิตวางใจว่ามันเป็นธาตุมันเป็นบ้างไม่เป็นบ้างต้องชี้ลงไปสมมติได้อะไรสมมติได้ไม่ตายเหรอสุขแล้วเป็นอะไรมันไม่เปลี่ยนแปลงจากเราเหรอมันไม่พัดพาจากเราเหรอเมื่อสมมติขึ้นแล้วสิ่งต่างๆนั้นเป็นสมมติอย่างที่เราสมมติไหมมันไม่เป็นมันจะเป็นของตายของเราเป็นของที่จะตายอย่างเก่าของตายเป็นธาตุวัตถุเราตรงไหนของเราตรงไหนมีแต่ธาตุแห่งอนิจจังธาตุทุกขังธาตุอนัตตาเมื่อเรียนรู้มันชัดแล้วย้อนกลับเข้ามาที่จิตเราเผลอไปยินดีมันจิตเราเผลอไปเพลิดเพลินกับมันขณะที่ใช้มันขณะที่มีมันขณะที่จำเป็นต้องเอามาใส่เยียวยารักษาบำรุงบรรเทากัน
พ่อเจ็บพ่อแก่พ่อตายพ่อต้องเป็นอยู่จิตอันนี้สติอันนี้จิตอันนี้สติอันนี้มันเพลินตรงไหนมันขาดอะไรมันไม่สมบูรณ์ตรงไหนมันบกพร่องตรงไหนทำไมถึงเผลอไปเกาะการก่อกรรมก่อเวรทางจิตการดำริทางจิตการให้ความหมายสำคัญทางจิตว่าเขาว่าเราอยู่เรื่อยๆว่าสุขว่าทุกข์ว่าดีว่าชั่วเหตุก็คือการใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้การเป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้การมีสิ่งต่างๆนี้เพราะเหตุก็คือชีวิตยังมีอยู่เราปล่อยใจทำไมสติปัญญาไปว่าตรงไหนเอามาคิดเอามาพิจารณาคิดเรื่องรักเรื่องชังก็คิดเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องเขาเรื่องเราก็คิดเรื่องที่มันได้สาระทำให้จิตของเราได้รับความสมองมันเป็นอย่างคิดได้แต่คิดได้หลักความจริงทำไมมันคิดไม่ได้เอามาศึกษามีอะไรเป็นสาระสำคัญบ้างมีอะไรเป็นสิ่งที่แท้แน่นอนบ้างมีแต่อนิจจังมีแต่ทุกขังมีแต่อนัตตาเท่านั้นกายของเรามันไม่ใช่กายเพราะคำว่ากายเป็นชื่อสมมติอวัยวะของเราเป็นสัตว์แต่ชื่อนั้นสุดท้ายมันเป็นธาตุทั้งหมดคำว่าตัวเราเป็นชื่อสมมติเอาคำว่ากายออกหรือแต่ตัวเราขาเราแขนเราท้องเราเนื้อเราหนังเราจมูกเราปากเราลิ้นเราตาเราหูเราผมเราเสื้อผ้าของเราที่หลับที่นอนของเราจี้ลงไปของเราตรงไหนมันแตกสลายเป็นธาตุไปหมดมันเป็นอนิจจังในตัวมันนี่มันจีรังถาวรไหมมันเปลี่ยนแปลงสลายลงธาตุของเราตรงไหนย่ำของเราตัวเราเนื้อหนังร่างกายตัวเราท้องดังตัวเรามันตายนะมันแตกสลายนะตัวเราได้ยังไงมันเป็นธาตุนะตัวเราได้ยังเป็นธาตุนะย่ำกลับไปกลับมาตัวนั้นทำไมถึงย่ำเพราะมันเพลินนักหนานี่มันสุขนักหนานี่มันดีใจนักหนานี่มันเสียใจนักหนานี่มันอยากได้นักหนานี่มันสุขสบายนักหนานี่จะลืมตายนี่ที่เรานี่ตัวเราที่แท้จริงมันไม่มีคำว่าตัวเราคำว่ากายเราเอาคำว่ากายเราออกเหลือแต่ตัวเราคำว่าตัวเรามีอาการ32มีแขนขามีเนื้อมีหนังแต่สุดท้ายถูกเผาทิ้งเป็นเท่าเป็นทานไปอันนี้จังเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนเป็นดาบสลายลงสู่ธาตุตัวเราท่องไว้ตัวเราจิตตัวเราตรงไหนมันธาตุนะสมมุติเข้าไปสมมุติแล้วมันเป็นเราอย่างที่เราเข้าใจไหมมันก็เป็นธาตุเกิดเกิดตายเก่าสุขเหรอรักชอบเกลียดชังเหรอพอใจไม่พอใจเหรอเอาย้ำกันไปอีกตัวเราจี้ลงไปมันเป็นอนิจจังนะมันตายนะมันเป็นธาตุนะสุดท้ายในระดับห้ามการเปลี่ยนแปลงต่างๆจนถึงมันตายไม่ได้หน้าตาถึงข้าวแก่ถึงข้าวเจ็บถึงข้าวตายให้มันคงที่อยู่ไม่ได้สุขเหรอพอใจเหรอยินดีเหรอจิตดีอะไรมันเป็นธาตุนี่แต่คำว่าตัวเราออกเป็นธาตุอันนี้ช่างธาตุทุกขังธาตุอนัตตาจะพูดว่าธาตุก็เป็นธาตุอย่างนั้นจะไม่พูดว่าธาตุก็เป็นธาตุอย่างนั้นจะพูดว่าดินเป็นดินทั้งโลกจะไม่พูดคำว่าดินมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นจะพูดว่าน้ำในทั้งโลกจะไม่พูดคำว่าน้ำเองมันก็เป็นของมันอย่างนั้นจะพูดว่าลมมันก็เป็นลมทั้งโลกจะไม่พูดคำว่าลมมันก็มีอยู่แล้วทั้งโลกจะพูดว่าไฟก็ไฟทั้งโลกจะไม่พูดคำว่าไฟมันก็ไฟแต่อุณหภูมิความร้อนเป็นธาตุไฟอยู่ทั้งโลกจะใส่ชื่อไม่ใส่ชื่อมันก็มีประจำวันอยู่นั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงระดับสลายไปหมดนั่นคือกฎของธรรมชาตินั่นเราตรงไหนม
มันเกี่ยวข้องกับคำว่าเราไหมมันเกี่ยวข้องกับคำว่าเขาไหมแต่ทำไมใจนี้ต้องใส่ความหมายที่สูงแต่ทำไมใจนี้ต้องใส่ความหมายที่ทุกข์แต่ใจที่ต้องเดินดิว่าหมายว่าสำคัญว่ากันเข้าไปในเมื่อธาตุแท้ของมันเป็นปีศาจแต่ธาตุที่มีประจำอยู่กับโลกถามว่าเขาคำว่าเราอยู่ตรงไหนเอาตัวนี้มาตีแผ่อริยสัจที่อำนาจกิเลสก็ค้านไม่ได้เพราะเป็นความจริงนั่นเมื่อมันทราบเช่นนี้แล้วสุดท้ายมาแล้วคำว่ากายเป็นสัจจกายคำว่าตัวเราสัจแต่ว่าตัวเราคำว่าธาตุสัจแต่ว่าธาตุจะกล่าวถึงไม่กล่าวถึงก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเช่นนั้นจิตลงไปเราตรงไหนจิตมันเป็นเราตรงไหนคำว่าจิตนี้มีตัวตนไหมคำว่าจิตนี้มันเที่ยงไหมเมื่อมายกายความรู้ความคิดความนึกมันเป็นธาตุของการรับรู้อย่างไรคุณสมบัติของธาตุในการรับรู้มันก็จดจำด้วยจดจำเรื่องอดีตมันจำได้หมดสมัยวัยเด็กเป็นอย่างไรเกี่ยวข้องกับผู้ใดรักชอบสิ่งใดและเล่นกับอะไรอาวรณ์กับอะไรเกี่ยวข้องกับอดีตเกี่ยวข้องกับอนาคตมันอยู่ในมโนภาพคือใจทั้งนั้นแต่สุดท้ายจะคว้ามันเป็นอะไรตัวตนจริงๆหาตัวตนไม่ได้เที่ยงก็ไปเที่ยงวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะอดีตอย่างนั้นอนาคตอย่างนั้นปัจจุบันอย่างนั้นกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้นนั่นมันก็คือจิตถ้ารู้มันมีคุณสมบัติของมันอย่างนั้นแล้วมันก็เกิดขึ้นอย่างนั้นมันดับอย่างนั้นจิตที่ไม่เคยศึกษาจิตที่ไม่เคยสังเกตจิตที่ไม่เคยศึกษาคุณสมบัติในการทำงานของมันไม่เคยศึกษาวิถีของมันจึงเข้าใจมันหลงมันว่ามันเป็นเราทั้งที่มันก็ไปสู่จิตตาอยู่ในตัวบังคับไม่ได้ด้วยเช่นนั่งไปนั่งมานึกถึงวัยเด็กตอนสมัยเด็กจำความได้มีอะไรปรากฏขึ้นมันก็แฝงขึ้นมาทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจคิดถึงแต่เหตุการณ์ต่างๆที่มันจำได้มันเอาดึงเข้ามาหมดรวมถึงวันนัดหมายในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงพรุ่งนี้ต้องไปไหนต้องทำอะไรวันนั้นวันนี้ต้องมีอะไรมโนภาพที่เกิดขึ้นในนั้นแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดกาลเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเรียกเป็นอาการต่างๆที่รวมเป็นกิริยาของจิตเรียกกิริยาของจิตที่เรียกว่าขันธ์ทั้งห้าในจิตเรียกว่าขันธ์ทำงานเรียกว่าจิตทำงานใจคือสติใจคือสติอันเป็นธาตุรู้ที่มีอยู่แล้วจี้ดูสุดท้ายมันจะคว้าไปยึดอะไรต่างๆคว้าน้ำเหลวมีแต่โมหะความหลงคือกิเลสยึดถือเอาความรู้สึกนี้เป็นเราเท่านั้นถ้าเป็นที่นี่ก็เป็นธาตุรู้ทำงานเป็นจิตทำงานเป็นกิริยาอาการที่มันเป็นธรรมมันเป็นการทำงานของการรับรู้ในขณะที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นมันปรากฏขึ้นนี่เพื่อให้เรารู้จักมันปรากฏเพื่อให้เราคิดพิจารณาว่ามันก็เป็นของมันอย่างนั้นมันทำงานของมันอย่างนั้นถ้ามันไม่ได้ควบคุมมันไม่ได้หยุดมันไม่ได้แต่เราสามารถรู้เท่าทันได้ว่านั่นคือวิธีการทำงานของธาตุรู้คือจิตเป็นวัฏฏะแต่มันโดกันเข้าเรากำลังยึดสิ่งต่างๆนี้เป็นตัวตนเสมอเราก็เข้าใจว่าตัวเราตัวตนมันต้องมีตัวตนมันต้องมีมันเป็นรูปลักษณ์ดึงออกมาดูมันจิตมันมีตัวตนไหมมันก็แค่คิดเฉยๆมันก็แค่รู้เฉยๆมากมายกายกองด้วยความคิดความนึกความปรุงความแต่งไม่ได้คิดไม่ได้นึกไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่งอย่างเดียวเท่านั้นรู้สึกทั่วสภาพกายด้วยใจของเราหลงความคิดในอดีตมันเป็นสังขารใจของเรามันหลงความคิดในอนาคตคิดเรื่องของอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นเป็นสังขารเรียกว่าจิตหลงสังขารจิตหลงสังขารก็จิตหลงขันธ์ใจของเรามันหลงการสัมผัสถูกต้องปัจจุบันหลงการเคลื่อนไหวในระบบสี่หลงการอยู่การกินการใช้การสอยเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆปัจจัยสี่อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่รับที่นอนหรือของใช้อำนวยความสะดวกต่างๆโทรศัพท์มือถือ
หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็เพลิดเพลินไปกับมันเรียกหลงธาตุสุดท้ายมาหลงธาตุธาตุเกิดเกิดเจ็บตายเราตรงไหนสุดท้ายมีแต่อาการของจิตหลงเท่านั้นสุดท้ายอาการต่างๆนี้เป็นมารยาของจิตเท่านั้นเสกสรรปั้นแต่งให้รักให้ชอบเสกสรรปั้นแต่งให้สุขให้ทุกข์ปั้นน้ำเป็นตัวมามัวยึดถือเป็นสมมติสมมติเป็นของจริงเหรอหรือเป็นแค่สิ่งสมมติขึ้นของจริงเขาว่าของจริงสมมติว่าสมมติสมมติขึ้นแล้วมันเป็นจริงเหรอมันก็เป็นเพียงสิ่งสมมติขึ้นแล้วเราไปสุขทำไมแล้วเราไปทุกข์ทำไมเราไปรักชอบเกลียดชังทำไมปล่อยจิตปล่อยใจให้เผลอสุขทำไมปล่อยจิตปล่อยใจให้สุขทำไมปล่อยจิตปล่อยใจให้ทุกข์ทำไมปล่อยจิตปล่อยใจให้เป็นเราเป็นเขาทำไมท่านนั้นที่สิ่งเหล่านั้นเป็นธาตุวัตถุนั่นความเข้มแข็งเดียวของจิตอยู่ไหนสติปัญญาไม่ตั้งอยู่ตรงไหนไม่เอามาใช้ไม่เอามารักษาจิตรักษาใจให้มันดูจิตดูใจบ้างแนวการปฏิบัติของเราเพื่อไปมุ่งเน้นให้เห็นถึงความเป็นจริงของอริยสัจเดี๋ยวนี้แล้วปฏิบัติทำไมเล่นไปตามกระแสโลกไม่ดีกว่าเหรอจะมานั่งลำบากคิดทำไมไปอยู่กับลูกกับผัวกับเมียไปหาเงินหาทองไปสวยสุขกับลูกกับเสียงกับกินกับรถไม่ดีกว่าเหรอจะเสียเวลามาคิดทำไมถ้าไม่เห็นการวุ่นวายสาวสายเร่าร้อนถ้าไม่เบื่อหน่ายต่อทุกขังนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เบื่อหน่ายกับน้ำหูน้ำตาที่เกิดขึ้นจากความเศร้าโศกในการพัดพลาดไม่สะกิดจิตสะกิดใจบ้างหรอกเหรอถามใจถามใจดูติดอะไรเพราะเรายึดสิ่งนี้จึงได้ผลอย่างนี้การยึดสิ่งนี้คือกรรมของจิตได้ผลจากการยึดทั้งรักทั้งชังทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งเพลิดเพลินทั้งชอบทั้งเกลียดทั้งชังทั้งโกรธทั้งพอใจไม่พอใจเป็นผลของกรรมสนองจิตใจของเราเมื่อยึดสิ่งนั้นดูใจมันดิ้นไปสุขใจมันดิ้นไปทุกข์มันดิ้นมันก็ได้สงบจากอำนาจการรับรู้เพราะใจมันหลงเพราะใจมันไม่เข้าใจเพราะใจมันไม่รู้จักวิถีของใจเพราะใจไม่รู้จักวิถีของข้าเพราะใจไม่เข้าใจชัดในหลักนิจจังทุกขังอนัตตาจากนั้นก็คาดไปว่าบรรลุธรรมอันนั้นบรรลุธรรมอันนี้พ้นอันนั้นพ้นอันนี้พ้นบ้าพ้นบ่ออะไรแค่ของอยู่ของกินของใช้ของสวยก็ยังหลงเสื้อผ้าอาภรณ์ก็หลงเครื่องตกแต่งเรื่องเนื้อหนังร่างกายก็หลงอยากสวยอยากงามบ้าพอคอแตกไปเมื่อใจมันเพลินกับสิ่งต่างๆนี่มันก็เป็นอำนาจของความกำหนัดจิตของจิตที่ตั้งหัวทานตั้งหาทั้งนั้นผู้รู้เท่าทันเราสายยาวๆรู้บรรเทากันไปตามปัญหานะตายแล้วกันตายแล้วกันที่ใส่ใจทำไมไม่เผลอจิตไปสมมติสิ่งต่างๆเพราะรู้มันเป็นของไม่เที่ยงรู้แก่ใจรู้แก่ใจมันเห็นแก่ใจมันรักษาอยู่แก่ใจสติสัมปชัญญะปัญญาที่แผ่ออกไปใจมันถูกใจมันทุกข์ใจมันรักมันชอบอิทธารมนิธารมเป็นกรรมทางจิตที่จิตหลงจากอำนาจโมหะนั้นโมหะคือกิเลสคืออวิชชาหลงสังขารหลงธาตุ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 ธาตุเป็นของที่มีประจำอยู่กับโลกสังขารจิตรู้ใครหลงผู้รู้หลงเพราะมันไม่รู้จริงจี้รู้สึกในธาตุร่างกายกดใจรู้สึกในการคิดการนึกกดใจรู้สึกรู้กดใจสุดท้ายใจจะมีตัวตนไหมไม่
มันไม่มีรู้เป็นธาตุรู้เขาพูดกันว่าจิตรู้เป็นธาตุรู้เขาพูดกันว่าจิตคำว่าธาตุรู้เป็นชื่อของรู้ในรู้เอาชื่อของรู้ออกเอาชื่อของธาตุออกเอาชื่อของภาษาวิญญาณตรงนี้ออกเหลือแต่สภาวะรู้มันเป็นเราตรงไหนมันเขียนป้ายบอกว่ารู้นี่เป็นเราไหมไม่มีลมพัดไปพัดมามันมีชื่อลมไหมมีแต่รู้ใจไม่รู้ใจมาไหนรู้เอาชื่อจิตออกเอาชื่อรู้ออกเอาชื่อธาตุรู้ออกเอาสภาวะรู้ออกเอาอาการของรู้ออกไม่ใส่ความหมายอะไรเลยมีแต่รู้เฉยหลงสุขหลงทุกข์ทำไมมันไปเอาตรงไหนไม่มีในจักรวาลโลกนี้มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอากาศธาตุออกซิเจนวิญญาณธาตุรู้เอาชื่อออกแล้วไม่เหลืออะไรทั้งนั้นด้วยความโง่เขลาของจิตที่ไปสร้างกิริยาการต่างๆเหล่านี้พอจิตไม่เข้าใจสิ่งอะไรเพราะความเข้มแข็งเดียวความต่างมั่นทางสติสัมปชัญญะและปัญญาที่มีอยู่ไม่เอามาใช้หรือไม่ได้ฝึกฝนให้มันแก่กล้าจิตจึงเผลอไผลไปสมมติสิ่งต่างๆเป็นเราของเราแล้วธาตุทั้งหกที่มีประจำอยู่นี่จะใส่ความหมายก็เป็นอย่างนั้นจะไม่ใส่ความหมายเป็นอย่างนั้นจะกล่าวถึงก็เป็นอย่างนั้นจะไม่กล่าวถึงก็เป็นอย่างนั้นเห็นทราบแค่ว่าสัพว่าทั้งนั้นความปรากฏตัวแห่งการรู้เท่าทันมันก็เกิดขึ้นย้ำเราตรงไหนไม่มีคำว่าเราเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะไม่แข็งแจ้งเพราะไม่หนักแน่นเพราะไม่ชัดเจนความหลงโง่เขลาของวิชานี่จึงยึดสิ่งต่างๆแห่งอำนาจความรู้ในรูปสิ่งนี้เป็นตัวตนของตนทั้งที่มันเป็นธาตุที่หาชื่อไม่ได้ชื่อพูดว่าเป็นธาตุรู้กันแม้แต่ผู้พูดเองเอามาพูดมันก็ไม่ใช่รู้นะมันเป็นเพียงชื่อภาษาพูดเพื่อให้เข้าใจกิริยาการคำพูดต่างๆนั้นไม่ใช่ธรรมะมันเป็นชื่อของธรรมะมันเป็นชื่อที่ใช้แทนภาษามันเป็นชื่อที่ใช้แทนกิริยานั้นธรรมะนั้นเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจในธรรมะนั้นก็คือจิตเข้าใจจิตเองก็คือจิตเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของจิตเองก็คือจิตเข้าใจวิถีของจิตเองก็คือจิตเข้าใจวัฏจักรจิตเองจิตเข้าใจวัฏจักรของธรรมชาติเองเข้าใจในความหมายในชื่อสมมติเข้าใจในวัตถุที่สมมติเข้าใจในหลักนิจังที่เกิดขึ้นในสิ่งนั้นอนัตตาควบคุมไม่ได้ทุกอย่างหมุนไปตามวิถีของธรรมชาตินั้นธรรมะหมายถึงสภาวะจิตที่ตั้งมั่นเป็นจิตที่ตั้งมั่นเป็นสติถาวรที่มีความรู้เท่าทันทุกอย่างเป็นอาการของธรรมตั้งนั้นอาการต่างๆเป็นอาการของธรรมตั้งนั้นปีติเป็นอาการของธรรมตั้งนั้นว่างเปล่าเป็นอาการของธรรมตั้งนั้นสงบเป็นอาการของธรรมตั้งนั้นผ่องใสเป็นอาการของธรรมตั้งนั้นเฉยๆเป็นอาการของธรรมตั้งนั้นสุขเป็นอาการของธรรมตั้งนั้นทุกข์เป็นอาการของธรรมตั้งนั้นรักชอบเกลียดชังเป็นอาการของธรรมตั้งนั้นสมมติก็เป็นธรรมอันหนึ่งผลของสมมติก็เป็นธรรมอันหนึ่งเป็นสภาวะธรรมอันหนึ่งวิมุตติก็เป็นธรรมอันหนึ่งผลของวิมุตติก็เป็นธรรมอันหนึ่งต่างนั้นต่างจริงอย่างนั้นไม่มีอะไรหายไปไหนมีแต่ใจเข้าใจส
สภาวะต่างๆนี่ไหมเป็นผู้รู้เท่าทันเป็นผู้รู้เข้าใจธรรมชาติไหมธรรมชาติของกายเป็นอย่างไรธรรมชาติของธาตุเป็นอย่างไรธรรมชาติของชื่อสมมติเป็นยังไงธรรมชาติของวัตถุที่เอามาใส่ชื่อสมมติเป็นยังไงธรรมชาติของวิจารณ์รูปหน้าตาเป็นยังไงธรรมชาติของจิตคือธาตุรู้เป็นยังไงมันทำงานของมันยังไงเอาชื่อต่างๆเราที่ออกเป็นยังไงเอาความหมายต่างๆเราที่ออกเป็นยังไงเป็นศาสตร์แต่ว่าเท่านั้นสติปัญญารู้เท่านั้นถ้ายังติดตัวโค้ดใหม่หมุนอยู่กับธาตุนั่นแหละเอาจนกระทั่งมาแจ่มแจ้งกันเมื่อมันเข้าใจต่างๆเหล่านี้แล้วมันจะไปหลงเชื่อโลกโฆษณาได้ยังไงจะไปสุขกับโลกโฆษณาได้ยังไงจะไปทุกข์กับโลกโฆษณาได้ยังไงจะไปเกลียดไปชอบไปชังยังไงอะไรเกิดขึ้นกับใจอะไรเกิดขึ้นกับใจเป็นกิริยาอาการของใจทำงานทั้งนั้นแต่ผู้รู้เท่ากันจะยึดถือเหตุของสุขก็มีแต่ไม่ไปยึดก็เลยไม่สุขกับมันเหตุของทุกข์ก็มีแต่ไม่ไปยึดก็เลยไม่ทุกข์กับมันเหตุของดีก็มีไม่ยึดมันก็เลยไม่ดีกับมันเหตุของชั่วก็มีไม่ยึดมันก็เลยไม่ชั่วกับมันเป็นอโหสิกรรมทางนั้นพอรู้เท่านั้นแล้วมันเป็นเพียงสิ่งสมมติที่สมมติให้ดีสมมติให้ชั่วสมมติให้ถูกสมมติให้ผิดคำว่าถูกก็คำว่าผิดก็ผิดคำว่าถูกก็ผิดผิดที่สมมติให้ถูกมันเองผิดทำไมคนนั้นว่าถูกคนนี้ว่าผิดมันก็เถียงกันจะดีกันผิดที่สมมติขึ้นมาเพราะสิ่งต่างๆนี้เป็นธาตุวัตถุที่ตกเป็นมือขึ้นของนิจจังทุกข์อนัตตาเราตรงไหนนั่นยิ่งใส่ใจเรื่องอื่นถ้ามันที่อยู่ตรงนี้มารักษาจิตเรียนรู้อยู่ตรงนี้มันศึกษาอยู่ตรงนี้มันไม่มีอะไรไปไหนนะความเข้าใจธรรมชาติมันตรงเกิดขึ้นอย่าเอาโสดาบันมาใส่อย่าเอาโสดาบันมรรคโสดาบันผลมาใส่อย่าเอาสกทาคามรรคสกทาคาผลมาใส่อย่าเอาอนาคามีมรรคอนาคามีผลมาใส่อย่าเอาอรหันตมรรคอรหันต์มาใส่อรหันตผลมาใส่เอาหลักเหตุผลที่ว่ายึดแล้วเป็นยังไงพอใจเพลินไม่พอใจเศร้าเกิดวันวายเราหรอไม่สงบจากสมมติไม่สงบจากสมมติไม่สงบจากสมมติเพราะผลคือการยึดไม่ยึดแล้วเป็นยังไงเหตุตรงนี้เหตุจากการยึดตรงนี้ยึดรูปเป็นยังไงยึดเสียงยึดกลิ่นยึดรสเป็นยังไงยึดการสัมผัสถูกต้องเป็นยังไงยึดเนื้อหนังร่างกายเป็นยังไงยึดการคิดเป็นยังไงยึดอดีตเป็นยังไงยึดอนาคตเป็นยังไงยึดปัจจุบันเป็นยังไงผลของการยึดคืออะไรรู้อยู่แก่ใจนั่นคือกรรมคือเวรของจิตนั่นคือภพคือชาติก็คืออารมณ์ยึดทำไมในเมื่อเป็นสมมตินั่นเอาเหตุผลตรงนี้มาใส่และประจำอยู่กับจิตประจำอยู่กับจิตปัจจุบันต่อปัจจุบันปัจจุบันต่อปัจจุบันยึดแล้วเป็นยังไงสู่เกิดขึ้นเพราะยึดทุกเกิดขึ้นเพราะยึดรักชอบเกลียดชังเกิดขึ้นเพราะยึดหัวเราะห้องแหนปวดเพลินเกิดขึ้นเพราะยึดน้อยใจเสียใจเกิดขึ้นเพราะยึดมันปะปนอยู่กันทุกลมหายใจเข้าออกทั้งนั้นยึดของใช้เครื่องมือเป็นยังไงยึดอาหารเป็นยังไงยึดยารักษาโรคเป็นยังไงยึดเสื้อผ้าเป็นยังไงยึดที่หลับที่นอนเป็นยังไงยึดโทรศัพท์มือถือเป็นยังไงอารมณ์มันเกิดอยู่กับจิตอยู่ตลอดสักแต่ว่าใช้เป็นยังไงไม่ยึดถือเป็นยังไงเอาเหตุผลนี้มาพูดกันอย่าเอาข้ามของพูมาพูดเอาปัจจุบันต่อปัจจุบันมาพูดสติปัญญา
สติสัมปชัญญะรักษาจิตรักษาจิตแนบสนิทอยู่กับจิตขณะที่กินเป็นยังไงขณะที่ใช้ยาเป็นยังไงขณะที่ใส่เสื้อผ้าเป็นยังไงขณะที่หลับที่นอนเป็นยังไงขณะที่ใช้ของใช้เครื่องดื่มต่างๆเป็นยังไงขณะที่อยู่กับผู้กับพวกกับเมียเป็นยังไงขณะที่อยู่กับผู้อื่นเป็นยังไงขณะที่อยู่กับกายกับจิตเป็นยังไงขณะที่คิดถึงอดีตอนาคตเป็นยังไงความรู้สึกจิตต่อจิตนี่ทำไมเอาไม่คิดทำไมไม่สังเกตถ้าติดแค่ถ้าไม่ติดแล้วไปถ้าติดตอนไหนแก้ไม่ติดแล้วไปอย่าเอาข้ามของพวงอะไรมาใส่ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจในหลักเหตุผลในขณะปัจจุบันต่อไปวันแล้วอย่าพูดถึงพระโสดาบันอย่าพูดถึงพระสกทาคามีอย่าพูดถึงพระอนาคามีอย่าพูดถึงพระอรหันต์อย่าไม่ได้จะพูดถ้าหลักเหตุผลต่างๆเหล่านี้ไม่เข้าใจเสียแล้วมันไม่เป็นมรรคเป็นผลได้ทั้งนั้นถ้าไม่ตั้งอยู่ตรงนี้สุดท้ายมาแล้วไปนั่งภาวนาว่าอนุมานสร้างโครงสร้างของธรรมะขึ้นสุดท้ายมันไปทำปลอมไปหมดเพราะปรุงแต่งธรรมะขึ้นเมื่ออินกับการปรุงแต่งเหล่านั้นอันนี้จำสัมปติปีติสุขุมกับวิราภาพเบิกบานหมดใจขึ้นเข้าใจเจ้าของบรรลุธรรมแท้ที่จริงเป็นอาการของธรรมสัมปติที่เจ้าของสร้างโครงสร้างธรรมะขึ้นแต่ธรรมะคืออารมณ์ปัจจุบันไม่รู้จักคิดเหตุปัจจุบันผลปัจจุบันไม่รู้จักคิดติดแล้วเป็นผลยังไงยึดขณะนั้นได้ผลยังไงเป็นกรรมเป็นเวรเป็นภพเป็นชาติเป็นโบราณยึดถือขณะนั้นทันทีสติสัมปชัญญะปัญญาไปไว้ไหนไม่รู้จักรักษาใจว่าแล้วการใช้ชีวิตประจำตัวปัจจัยสี่ต่างๆเหล่านี้แล้วด้วยการดำรงชีวิตทั้งกายทั้งจิตทั้งกายทั้งจิตทั้งกินอยู่ดับนอนทั้งรักษาทั้งนุ่งห่มทั้งอาศัยทั้งอะไรต่างๆจีพาไปหมดมันเป็นสักแต่ใช้หรือเปล่าหรือเพลิดเพลินถ้าเธอสามารถรับบริโภคสองได้บริโภคภายในหนึ่งบริโภคภายในหนึ่งบริโภคภายในสองมีสองอย่างบริโภคภายนอกสองอย่างก็คือปัจจัยสี่บริโภคภายในเป็นว่ากินกลืนเข้าไปอาหารกลืนเข้าไปยารักษาโรคกลืนเข้าไปบริโภคภายนอกเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับผิวเทียบที่นอนบ้านเรือนรวมถึงกองใช้อื่นๆที่ประทับที่พัวพันอยู่กับการดำรงชีวิตเป็นสักแต่ใช้หรือไม่หรือเพลิดเพลินยินดีกับมันเมื่อเพลิดเพลินยินดีกับมันนั่นคือที่ตั้งของกามนั่นคืออุปทานนั่นคือบ่วงของมันนั่นคือราคะตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาเพลิดเพลินสุขแสวงหาต้องการมันคือกล้วยอยู่กับการใช้ชีวิตเราก็คิดว่าปกติของการดำรงชีวิตแต่ที่จริงแล้วมันแฝงด้วยตัณหาอุปทานเอาเข้าไปไม่ติดอันหนึ่งมันติดอันหนึ่งและอันหนึ่งได้มันติดอันหนึ่งมันแทรกซึมอยู่ตลอดถ้าใจไม่สังเกตใจอยู่แล้วไม่มีทางรู้ถ้าบริภาคไว้ร่างบริโภคสองนี้ได้ละเนื้อหนังร่างกายเป็นธาตุได้ละจิตเป็นธาตุรู้ได้ไม่มีเราอยู่สักที่มีแต่สักแต่รู้มีแต่สักแต่ใช่ตาเห็นรูปสักแต่ว่าเห็นหูได้ยินสักแต่ว่าได้ยินจมูกได้กลิ่นสักแต่ว่าลิ้นสัมผัสรสสักแต่ว่ากายสัมผัสผ่านผิวหนังสักแต่ว่าใจสัมผัสรู้สึกต่างๆนี้สักแต่ว่า
ดูก่อนพันยะถ้าเธอตามเลยหูตาจมูกลิ้นกายใจเธอเป็นสัตว์แต่ว่าเธอก็ไม่ต้องไปเกิดกับโลกทั้งสองโลกสุขไม่เกิดโลกทุกข์ไม่เกิดโลกพอใจไม่พอใจไม่เกิดเพลิดเพลินก็จะพูดถึงพระนิพพานกู้จิตไปเลยนั่นพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้จิตเราพูดอย่างทำหูแตกไม่ได้ยินเหรอแล้วไปยินดีให้สุขทุกข์ทำไมจะพูดบอกขอโทษเจ๊ก็บอกว่ามันไม่สุภาพแต่เอาสักความจริงมาตีแผ่กันเพื่อให้มันแจ่มแจ้งอยู่กับจิตให้มันรู้อยู่กับใจเราใจต้องรักษาใจการสำรวมใจสำรวมตามหูจมูกลิ้นกายแต่การสำรวมอินทรีย์จิตสติกำกับอยู่กับจิตปัญญาตีหมุนรอบรู้ทุกสภาวะที่ปรากฏขึ้นไม่ยินดียินร้ายเอาจนขนาดนั้นขยาวายธรรมสังขารานิจจาประมาณนี้นะสร้างไปในท่าทีคำพูดนี้พระพุทธเจ้าพูดก่อนตายก่อนที่จะดับขันธ์สู่พระนิพพานใครเป็นผู้นั่งฟังอยู่มีแต่พระอรหันตสาวกเท่านั้นทำไมยังย้ำหรือว่าขยาวายธรรมสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาดูก่อนที่ช่วยผู้เห็นไปทั้งหลายดูก่อนที่สู่ทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดาอัปปมาเนนะสัมปะเรมาติย้ำอยู่นั่นแสดงว่าไม่ให้เผลอสติรักษาสติรักษาจิตรักษาในการเป็นอยู่รักษาในการรับรู้รักษาในการรับทราบไม่ใช่ทำชั่วประเดียวประดาวแล้วก็ปล่อยไปเกลียดพวกจิตใจของเราเนี่ยแสดงว่าการปฏิบัติศึกษาของเราไม่ได้เคารพในคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าใจจะหาความเยือกเย็นได้ยังไงใจจะหาความสุขุมกระเบียภาพได้ยังไงใจจะรู้เท่าทันใจได้ยังไงในการบริเวณรู้เท่าทันทำอย่างนี้มันจะรู้พ้นได้ยังไงมันจะพัวพันอยู่อย่างนั้นพึงพิจารณาให้ดีอย่าไปใส่ความหมายอย่างอื่นหรืออย่าไปสนใจอย่างอื่นมากนะมันไม่ใช่ของจริงมันเป็นเพียงแต่ของใช้จนถึงวันตายก็แล้วกันอย่าไปกินกับชีวิตมากนะอย่าเป็นบ้ากับสิ่งต่างๆเรื่องมากนะจนลืมหลักธรรมคือสติปัญญาภายในจิตในใจของตัวพึงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะมีปัญญาสำรวมอินทรีย์ตนเองอยู่ทุกเมื่อใจดูใจเจ้าของนั่นคือพุทธะที่แท้จริงเอาพ่อรุ่นเหนื่อยอาการไข้หวัดลึกยังมีบ้างจะเริ่มไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นี่มันล้าไปหมดกี่โมง